อี้นะคะเภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชค่ะผู้เขียนหนังสือแอบทำ1 ชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยนสูตรสำเร็จเคสสร้างร้านค่ะเชื่อว่าทุกคนมีความฝันค่ะแต่ว่าการจะทำความฝันให้สำเร็จนั้นเนี่ยมันยากเหลือเกินยากจนหลายๆคนเนี่ยยอมละทิ้งความฝันนั้นไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่เขาไม่ยอมแพ้แล้วก็ทำตามความฝันนั้นจนสำเร็จค่ะซี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ไม่อยากปล่อยให้ความฝันของตัวเองหลุดลอยไปซี่อยากเห็นทุกคนในครอบครัวมีความสุขและทำในสิ่งที่รักซี่จึงทำทุกอย่างเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นงานละครงานขายเสื้อผ้าผู้จัดการอาหารหรือแม้แต่กระทั่งผู้แทนยาในบริษัทชั้นนำหลายๆคนคงคิดว่าโซอี้เนี่ยทำทุกอย่างเนี่ยสำเร็จตามเป้าหมายแล้วใช่ไหมคะแต่ยังค่ะโซอี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่รักแต่ยังไม่ได้ทำจึงเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจผ้าพันคอโซอี้สคาร์ฟแอบทำ1 ชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยนสูตรสำเร็จเคสสร้างร้านหนังสือเล่มนี้จะมาเผยวิธีการเปลี่ยนความฝันให้เป็นธุรกิจหลักล้านด้วยการทำในสิ่งที่รักเพียงวันละนิดแม้ทำงานประจำอยู่ก็สามารถสานฝันธุรกิจให้สำเร็จได้ค่ะพบกับหนังสือของโซอี้ได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ